abide by, ยอมปฏิบัติตาม ability, ความสามารถ abroad, ต่างประเทศ absolutely, อย่างแน่นอน accidental, โดยบังเอิญ accommodate, จัดให้เหมาะสม acutely, อย่างมีไหวพริบ additional, ส่วนเพิ่มเติม advantage, ความได้เปรียบ advantageous, มีประโยชน์ appointment, การนัดหมาย appreciate, ชื่นชมซาบซึ้ง approve, อนุมัติ approximate, ราวประมาณ assemble, ประกอบรวมกัน assessment, การประเมิน assistance, ความช่วยเหลือ association, องค์กร สมาคม assurance, การรับประกัน assure, ทำให้เชื่อมั่น attract, ดึงดูด ทำให้สนใจ beneficial, เป็นประโยชน์ budget, งบประมาณ characteristic, ลักษณะพิเศษ charity, การกุศล collaborative, ร่วมมือกัน commercial, โฆษณาโทรทัศน์ committee, คณะกรรมการ compare, เปรียบเทียบ compatible, เข้ากันได้ complement, ชมเชย conclude, สรุป conduct, จัดการควบคุม consequence, ผลที่ตามมา consider, พิจารณา considerably, อย่างมาก consume, บริโภค contribute, มีส่วนร่วม contribution, สนับสนุนช่วยเหลือ convince, โน้มน้าว correspondence, จดหมายข่าว current, ปัจจุบัน decision, การตัดสินใจ declare, ประกาศแถลง decorate, ตกแต่ง decrease, ลดลง dedicate, อุทิศ delegate, มอบหมายทำแทน determine, ตัดสินใจ ระบุ discussion, สนทนาอภิปราย distinct, แตกต่างชัดเจน distribute, จำหน่ายกระจาย distribution, การจำหน่ายการแบ่ง downturn, ขาลง แนวโน้มแย่ลง drastically, อย่างรวดเร็วพวบภาพ effective, มีประสิทธิภาพ efficiency, ประสิทธิภาพ encourage, ให้กำลังใจ endurance, ความอดทน enterprise,
องค์กร establish, ก่อตั้ง evaluate, ประเมิน expand, ขยายเพิ่มมากขึ้น express, ด่วน extend, ขยาย figure out, คำนวณแก้ปัญหา gather, รวบรวม generate, ผลิตก่อให้เกิด grocery, ร้านขายของช implement, ำเริ่มนำไปใช้ institute, สถาบัน องค์กร interfere, ก้าวก่าย รบกวน lengthy, ยืดยาว mandatory, บังคับจำเป็น merchandise, สินค้าที่ซื้อขายกัน obligate, เป็นภาระหน้าที่ obligation, ภาระผูกพัน obtain, ได้มา offer, ข้อเสนอ opportunity, โอกาส primarily, โดยส่วนมาก priority, ลำดับความสำคัญ productive, มีประสิทธิภาพ rapidly, อย่างรวดเร็ว renowned, มีชื่อเสียง reputation, ชื่อเสียง resolve, แก้ไขปัญหา satisfaction, ความพึงพอใจ soaring, เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว specific, เฉพาะเจาะจง strategy, กลยุทธ์ substitution, การแทนที่ suitable, เหมาะสม สมควร unveil, เปิดเผย unfavorable, เสียเปรียบ unfortunately, น่าเสียดาย wealth, ความมั่งคั่ง withdraw, ถอน worthless, ไร้ค่า wholesale, ขายส่ง